สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีฝาไอติมวอลนะครับเหลือจากการใช้กล่องไปแล้วนะครับผม DIY กล่องไปแล้วเป็นชั้นวางของอเนกประสงค์นะครับทีนี้เหลือฝาแล้วทีนี้ผมจะทำเป็นที่แขวนกระถางห้อยนะครับผมก็คือนำขวดพลาสติกขวดน้ำดื่มครับเนตเล่เพียวไลท์เนี่ยครับนำมาใส่ในแผ่นสีแดงนะครับผมจะโยงเชือก4เส้นนะครับโอเคครับติดตามชมดูครับผมโอเคครับ
ครับกลับมาพบกับน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้นะครับผมเป็นกล่องไอศครีมนะครับเป็นกล่องไอศครีมแมกโนเลียที่เหลือจากการทานแล้วนะครับผมก็จะใช้ในส่วนของตัวกล่องเขาครับนะผมทำเป็นลักษณะของชั้นวางของครับแบบแขวนครับโอเคครับติดตามชมกันครับ